ไปนะคะควรตั้งโต๊ะเขียนหนังสือไว้บริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอและหมั่นเช็ดทำความสะอาดโต๊ะอยู่เสมอบนโต๊ะเราอาจจะมีขี้ยางลบเวลาลบใช่ไหมลูกหนูใช้ดินสอใช้ยางลบเนี่ยเวลาลบมันจะเลอะเทอะนะคะเราเรียกว่าขี้ยางลบนะคะไว้บนโต๊ะอย่าปัดไปลงพื้นควรจะมีอะไรมีกล่องหรือถุงขยะรองรับนะคะจากการปัดทำความสะอาดที่โต๊ะนะคะลงไปในถุงนั้นๆหรือในกล่องสำหรับใส่ขยะนะคะแล้วก็ไม่ควรจะขีดเขียนดีนะคะเด็กๆชั้นป .4 ยังไม่ใช้ Liquid Paper ไม่ขีดเขียนไม่ใช้ดินสอหรือปากกาเขียนบนโต๊ะแสดงความเป็นเจ้าของนี้ของฉันนายคนนี้เด็กชายคนนั้นเด็กหญิงคนนี้ไม่ได้เพราะไม่ใช่ของเราเป็นของโรงเรียนเป็นของส่วนรวมนะคะควรตั้งโต๊ะเขียนหนังสือไว้บริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอและหมั่นเช็ดทำความสะอาดโต๊ะอยู่เสมอเหมือนเรียนภายในห้องเรียนช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนอากาศก็เป็นไงลูกครึ้มฟ้าครึ้มฝนภายในห้องนักเรียนต้องเปิดไฟนะคะเพื่อให้ได้รับแสงสว่างในการเขียนหนังสือเดี๋ยวเมื่อเขียนเสร็จแล้วคุณครูจะให้นักเรียนได้จัดโต๊ะของตัวเองนะคะแล้วก็จะให้เขียนบันทึกลงในสมุดด้วยถ้านักเรียนอยู่ห้องปลายทางนะคะนักเรียนมีโต๊ะประจำของตัวเองไหมคะมีนะคะควรตั้งโต๊ะเขียนหนังสือไว้บริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอและหมั่นเช็ดทำความสะอาดโต๊ะอยู่เสมอเสร็จแล้วยังลูกเสร็จแล้วนะคะมาดูสไลด์ต่อไปกิจกรรมจดลงไปด้วยกิจกรรมให้นักเรียนฝึกจัดโต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็จดบันทึกผลการปฏิบัติลงในสมุดจากนั้นออกมานำเสนอที่หน้าชั้นเรียนนะคะให้นักเรียนเขียนไปด้วยค่ะคำสั่งนะคะกิจกรรมให้นักเรียนฝึกจัดโต๊ะเขียนหนังสือ แล้วจดบันทึกผลการปฏิบัติลงในสมุด
จากนั้นออกมานำเสนอที่หน้าชั้นเรียนนี่นะคะเนื่องจากนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลมีกิจกรรมวันไหว้ครูนะคะตัวแทนนักเรียนส่วนหนึ่งก็มาร่วมกิจกรรมนะคะคุณครูก็ขอเริ่มเพื่อเด็กๆจะได้เรียนได้ทันเพื่อนนะคะยังมีเวลาเหลืออยู่กิจกรรมหนูไปทำในห้องเรียนปลายทางดีไหมลูกพร้อมแล้วนะคะเด็กๆวันนี้เราเรียนรู้เรื่องของการจัดโต๊ะเขียนหนังสือซึ่งโต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นสื่อการเรียนของเด็กๆที่มีความจำเป็นมากถ้าไม่มีโต๊ะนักเรียนเขียนหนังสือสะดวกไหมคะที่บ้านไม่มีโต๊ะหนูเขียนยังไงลูกบางบ้านอาจจะนอนเขียนกับพื้นใช่ไหมคะเป็นไงนอนเขียนมากๆเจ็บพุงไหมลูกเจ็บพุงอึดอัดท้องแน่นท้องใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องหาอุปกรณ์ให้ลูกๆได้เรียนได้สะดวกคือมีโต๊ะหรือมีมุมเพื่อให้ลูกได้เขียนหนังสือได้ขอสไลด์เลยนะคะเด็กๆเรียนรู้เรื่องของการจัดโต๊ะเขียนหนังสือคนที่เรียนไปแล้วก็ไม่เป็นไรหนูก็เขียนประสบการณ์ของหนูลงไปเลยนะคะเขียนกิจกรรมไปเลยค่ะฮิรันคนที่เสร็จแล้วคนที่เพิ่งมาหนูดูสไลด์ต่อเลยค่ะไม่ต้องไปขอยืมเพื่อนคนที่เพิ่งมานะคะบันทึกความรู้เลยค่ะหัวข้อการจัดโต๊ะเขียนหนังสือเขียนจากสไลด์เลยค่ะหัวข้อวันนี้นะคะคนที่เพิ่งมาทั้งหมดเลยนะคะหนูเขียนต่อเลยนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะเรียนไปใหม่พร้อมๆกันเลยนะคะส่วนคนที่เรียนไปแล้วบางคนก็ไม่เป็นไรนะคะหนูทำกิจกรรมได้เลยการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะคุณครูเริ่มต้นให้ใหม่นะลูกหนูจดต่อเลยค่ะการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะควรจัดวางหนังสือที่จำเป็นไม่คุยนะคะคนที่จดแล้วเรียนแล้วหนูไม่ต้องคุยให้เพื่อนๆดูสไลด์เองเข้าใจนะคะค่ะจัดวางหนังสือที่จำเป็นไว้มุมใดมุมหนึ่งของโต๊ะ
ให้เป็นระเบียบแต่ไม่ควรวางมากเกินไปเพราะอาจทำให้เขียนหนังสือไม่สะดวกนะคะคุณครูพูดว่าเรียนมาแล้ว2 ชั่วโมงบางคนไม่เก็บเลยเรียนมา2 ชั่วโมง2 วิชาทั้งภาษาไทยทั้งคณิตศาสตร์ก็กองวางไว้บนโต๊ะนะคะบางคนหยิบผิดพอหยิบแล้วไม่เปิดดูหน้าปกว่าวิชาอะไรโจทย์ต่อไปเลยเป็นการเรียนรวมกันเลยหลายๆวิชาซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ